ลองคิดภาพตามผมดูนะฮะกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลกที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับพระการสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายทุกแต้มคือการแลกหมัดกันกลางอากาศแต่มันจะมีสักกี่ครั้งที่เราได้เห็นสกอร์ 25-0 ย้ำอีกรอบเพื่อความแน่ใจนะครับ 25-0 แพ้แบบราบคาบไม่ได้หายใจแม้แต่เฮือกเดียวหลายคนเห็นตัวเลขนี้ตอนแรกนึกว่าระบบกราฟิกพังหรือไม่ก็เป็นการแข่งกีฬาสีเด็กประถมปรากฏว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นจริงบนเวทีการแข่งขันระดับทวีปครับแถมไม่ได้มีแค่เรื่องช็อกโลกเรื่องเดียวนะฮะวันนี้มันยังมีคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่กำลังซัดกระหน่ำทีมเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามจนแฟนลูกยางชาติตัวเองสับเละและที่พีคที่สุดคือคลื่นลูกนี้มันกระเพื่อมมาถึงโอกาสการไปลุยโอลิมปิกของทีมชาติไทยเราด้วยเรื่องนี้มีปมซ่อนอยู่เพียบและโยงกันเป็นใยแมงมุมเลยฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะให้ดูทีละชั้นข้ามมาดูสถานการณ์ใกล้ตัวของเพื่อนบ้านเราก่อนเลยฮะทีมลูกยางสาวดาวทองทีมชาติเวียดนามตอนนี้พวกเขากำลังกำศึกชิงแชมป์เอเชียอยู่ล่าสุดเพิ่งจะคืนชีพกลับมาโซฟอร์มดุทุบฮ่องกงไปแบบขาดลอย 3-0 เซตฟังดูเผินๆเหมือนสถานการณ์จะกลับมาสวยงามใช่ไหมฮะชนะใสๆเก็บแต้มได้ตามเป้าแต่คุณผู้ชมครับเบื้องหลังแคมป์ทีมชาติตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าน้ำเดือด100 องศาเลยฮะคือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลือหลุดออกมาหนาหูมากในเว็บบอร์ดและสื่อสังคมออนไลน์ของเวียดนามว่าแคมป์เก็บตัวทีมชาติส่อแววจะแตกสภาพทีมคือระสับระสายสุดๆขาดความสามัคคีปัญหาใหญ่ระดับช้างทัพก็คือเรื่องการจัดการรายชื่อนักกีฬาครับทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามได้ทำการส่งชื่อผู้เล่นไปแล้วเรียบร้อยแต่ตัวผู้เล่นดันไม่ยอมมาร่วมทีมด้วยเหตุผลบางประการสรุปแล้วพอถึงวันแข่งจริงเหลือผู้เล่นที่สวมเสื้อลงสนามและใช้งานได้จริงแค่13 คนเท่านั้นฮะจากโควต้าปกติกติกาสากลที่ทุกทีมบนโลกเขาต้องหนีผู้เล่นไปเต็มแม็กที่14 คนเพื่อเอาไว้หมุนเวียนผู้เล่นและแก้เกมยามฉุกเฉินการหายไป1 คนเต็มๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ลดลงนะฮะแต่มันหมายถึงการเสียโควต้าเปลี่ยนตัวหน้าเน็ตเสียตัวสำรองที่เอาไว้เปลี่ยนเกมหรือแม้แต่การสลับตำแหน่งเพื่อเปลี่ยนหน้าเสิร์ฟไปเลยฮะซึ่งในเกมระดับเอเชียการมีตัวเลือกน้อยกว่าคู่แข่งถือเป็นเรื่องที่เสียเปรียบมหาศาลงานนี้ความซวยเลยไปตกที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชเหงียนตวนเกียรติครับโดนทัวร์ลงชุดใหญ่แบบไม่มีพักแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเองเนี่ยแห่กันเข้าไปถล่มวิจารณ์ในโลกออนไลน์โพสต์ด่ากันยับเยินเลยฮะวันนี้คือความล้มเหลวในการบริหารจัดการทีมขั้นรุนแรงระดับชาติทำไมถึงปล่อยให้เกิดรอยรั่วขนาดนี้ได้ปล่อยให้นักกีฬาขาดหายไปดื้อๆโดยไม่มีตัวแทนมาเสียบได้ยังไงโค้ชไม่มีอำนาจควบคุมทีมหรืออย่างไรแต่ภาพที่ย้อนแย้งและแปลกประหลาดสุดๆคือในขณะที่คนบ้านเดียวกันรุมด่าเละเทะแฟนๆจากชาติอาเซียนรอบๆรวมถึงแฟนลูกยางบ้านเราในประเทศไทยด้วยกลับพากันเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นักกีฬาสาวเวียดนามกันอย่างล้นหลามเลยฮะหลายคนบอกว่าสู้ๆนะเข้าใจความเหนื่อยยากคือทางฝั่งของตัวโค้ชเองก็ต้องก้มหน้ารับสภาพความผิดพลาดเรื่องการจัดการตรงนี้ไปแบบเถียงไม่ออกฮะเพราะผลงานมันฟ้องแต่สำหรับตัวนักกีฬาที่เหลืออยู่13 คนพวกเธอไม่มีสิทธิ์ออกมาบ่นพวกเธอไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากก้มหน้าก้มตารวมพลังกันสู้ต่อไปในสภาพที่เสียเปรียบชาวบ้านเขาทุกประตูพอถึงเวลาลงสนามเจอกับฮ่องกงรูปเกมในเซตแรกสกอร์จบที่25-19ช่วงแรกๆฮ่องกงก็พยายามฮึดสู้แบบถวายหัวนะฮะบี้แต้มตามมาแบบสูสีเลยแต่พอถึงจังหวะปลายเซตที่ต้องชี้ขาดความละเอียดและความหนักหน่วงของเวียดนามมันเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดฮะโดยเฉพาะเกมรุกที่รวดเร็วและเกมรับที่เหนียวแน่นผู้เล่นชุดหลักที่ลงสนามก็ยังเป็นหน้าเดิมๆที่แฟนๆคุ้นเคยกันดีฮะทั้งทิคิมทวาด้วนทิลำอันหวงทิเกียวจิงและที่ขาดไม่ได้คือตัวแบกของทีมอย่างเจินทิทันทวีรวมถึงตัวรับอิสระสุดจี๊ดอย่างเหงียนคันดังพอฮ่องกงพยายามจะเซตบอลโด่งตีเข้าใส่ก็ไปติดกำแพงบล็อกของบิ๊กทุยที่วันนั้นท็อปฟอร์มสุดๆฮะรวบบล็อกได้แต้มเป็นก่อเป็นกำแถมยังลงไปเปลี่ยนเสิร์ฟกินแต้มได้อีกหลายจังหวะพอฮ่องกงจะขยับตามเวียดนามก็สลัดหนีไปทีละ 4-5 คะแนนตลอดพอเข้าเซต 2นี่คือหนังคนละม้วนเลยฮะเวียดนามเครื่องติดเต็มสูบนำห่างไปไกลถึง15-5แล้วก็ปิดเซตไปแบบชิวๆเซต 3ก็ทรงเดียวกันเป๊ะจบเกมเวียดนามชนะ 3-0 เซตแซงเกาหลีใต้ขึ้นไปรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม C เรียบร้อยฮะชัยชนะนัดนี้มันทำให้เวียดนามกลับมามีลุ้นเข้ารอบเต็มตัวฮะแต่มันมีเงื่อนไขเชิงคณิตศาสตร์ซับซ้อนซ่อนอยู่คือเวียดนามเนี่ยเขาต้องลุ้นแย่งโควต้าเป็นทีมอันดับ3ที่ดีที่สุด1ใน2ทีมเพื่อจะทะลุเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ซึ่งกลไกการคิดสัมประสิทธิ์แต้มได้เสียหรืออัตราส่วนเซตตรงนี้แหละฮะที่ทำให้พวกเขาต้องมานั่งลุ้นผลการแข่งขันของทีมชาติไทยเราแบบตาไม่กระพริบ
พูดง่ายๆคือต้องพึ่งบารมีสาวไทยนั่นแหละฮะถ้าผลงานของไทยในสายอื่นออกมากดดันทีมคู่แข่งได้ดีหรือไทยไปไล่ทุบทีมที่ลุ้นเข้ารอบแข่งกับเวียดนามจนแต้มเสียศูนย์มันก็จะไปดึงค่าเฉลี่ยคะแนนรวมให้ลดลงเข้าทางเวียดนามพอดีฮะนั่นสุดท้ายเวียดนามต้องไปชนกับเต็งจ๋าอย่างญี่ปุ่นซึ่งพูดกันตามตรงโอกาสชนะมันเรียบหรี่มากฮะขณะที่เกาหลีใต้คู่แข่งแย่งอันดับดันไปเจอฮ่องกงงานเบากันเยอะดังนั้นเวียดนามเลยต้องหวังพึ่งปัจจัยภายนอกอย่างผลงานของทีมไทยมาช่วยพยุงสถานการณ์ของตัวเองให้รอดตายไปให้ได้ทีนี้ข้ามทวีปมาดูเรื่องที่กระทบกับบ้านเราแบบเต็มๆบ้างครับคุณผู้ชมการแย่งชิงตั๋วโอลิมปิกลอสแอนเจลิสปี 2028 มันกำลังเปิดศึกฝุ่นตลบไปทั่วโลกเลยฮะขยับมาดูที่ทวีปอเมริกาเหนือเกิดปรากฏการณ์ช็อกโลกขึ้นเมื่อสหรัฐอเมริกาทีมยักษ์ใหญ่อันดับ 4 ของโลกดันพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับแคนาดาไปแบบพลิกความคาดหมาย3-2 เซตคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าผลการแข่งขันแค่นี้มันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งตารางคะแนนสะสมโลกเลยฮะแคนาดาโกยแต้มบวกเพิ่มไปถึง 9.66 คะแนนกระโดดพรวดขึ้นมาอยู่อันดับ 9 ของโลกทันทีระบบ World Ranking ของวอลเลย์บอลเนี่ยมันโหดร้ายและซับซ้อนตรงนี้แหละฮะมันไม่ได้คิดคะแนนแบบชนะได้3แต้มแพ้ได้0แต้มนะฮะแต่มันคำนวณด้วยอัลกอริทึมแบบสมการกินรวบก่อนแข่งระบบจะคำนวณหาความน่าจะเป็นถ้าทีมอันดับต่ำกว่าสามารถล้มทีมเต็งที่มีคะแนนสะสมสูงปรี๊ดได้คะแนนมันจะถูกโอนถ่ายจากทีมแพ้ไปหาทีมชนะแบบมหาศาลเลยฮะปกติเวลาทีมสูสีกันแข่งกันชนะกันเนี่ยได้บวกคะแนนเพิ่มแค่1หรือ2แต้มก็หรูแล้วฮะแต่นี่แคนาดาชนะอเมริกาล่อบวกไปเกือบ10แต้มมันคือการปล้นคะแนนกลางอากาศชัดๆและในเวลาไล่เลี่ยกันที่ฝั่งยุโรปสโลวีเนียก็โชว์ฟอร์มดุทุบชนะเยอรมนีไป3-0 เซตสโลวีเนียก็ฟันแต้มบวกก้อนโตไปอีกผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่ตามมาแบบไม่ได้ตั้งตัวก็คือทีมชาติไทยของเราเนี่ยแหละฮะถูกถีบจากอันดับเดิมหล่นตุ๊บลงมาอยู่ที่18ของโลกทันทีเลยครับไม่ใช่แค่เราที่ซวยนะฮะโคลอมเบียกับเกาหลีใต้ก็ร่วงลงไป1อันดับส่วนบัลแกเรียนี่หนักสุดร่วงรูดไปถึง3อันดับกลายเป็นว่าแค่ผลแพ้ชนะของทีมระดับทวีปอื่นที่เราไม่ได้ไปแข่งด้วยมันมาเตะตัดขาอันดับโลกของเราแบบไม่รู้ตัวเลยฮะแต่อย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับโอกาสของทัพลูกยางสาวไทยมันยังไม่ปิดตายซะทีเดียวฮะแม้เส้นทางที่ตรงไปตรงมาที่สุดคือการคว้าแชมป์ระดับทวีปเอเชียให้ได้ซึ่งมันก็ยากแสนสาหัสเพราะต้องไปงัดกับยักษ์ใหญ่อย่างจีนและญี่ปุ่นใช่ไหมฮะทว่าการที่ทีมเต็งพากันฟอร์มหลุดแพ้พลิกล็อกกันระนาวแบบนี้มันกลับทำให้ช่องว่างของคะแนนโลกในกลุ่มกลางตารางมันแคบลงและเกาะกลุ่มกันแน่นขึ้นฮะโควต้าสำหรับ3ทีมที่ดีที่สุดจากอันดับโลกเพื่อไปลุยโอลิมปิกที่ LA มันเลยเปิดกว้างสว่างวาบขึ้นมาทันทีถ้าสาวไทยเราสามารถรวบรวมสมาธิทำผลงานในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่เหลือต่อจากนี้ให้ดีรักษาระดับการเล่นให้คงที่แล้วดันตัวเองทำคะแนนสะสมขึ้นไปแตะอันดับที่13หรือ14ของโลกให้ได้ทีนี้แหละฮะเราก็ต้องไปสวมบทกองแช่งลุ้มให้ทีมคู่แข่งโดยตรงจากโซนยุโรปทั้งทีมชาติโรมาเนียทีมชาติเบลเยียมทีมชาติฝรั่งเศสหรือแม้แต่ทีมชาติเช็กเกียให้พวกเขาพลาดท่าสะดุดขาตัวเองพ่ายแพ้บ่อยๆในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ยุโรปของพวกเขาถ้าพ่ายแพ้บ่อยคะแนนพวกเขาก็จะโดนลบออกเยอะๆในขณะที่เราพยายามบวกเพิ่มสะสมไปเรื่อยๆอันดับโลกมันก็จะค่อยๆสลับที่กันโอกาสที่เราจะปาดหน้าคว้าตั๋วใบสุดท้ายสร้างประวัติศาสตร์ไปเหยียบโอลิมปิกเกมส์ลอสแอนเจลิสก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปฮะมาถึงไฮไลท์สำคัญระดับโลกข้ามทวีปไปดูการแข่งขันรอบคัดเลือกชิงแชมป์ทวีปอเมริกาเหนืออเมริกากลางและแคริบเบียนหรือที่แฟนๆเรียกกันสั้นๆว่าโซนนอร์เซกาคู่ระหว่างทีมชาติเม็กซิโกลงสนามพบกับทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกเซตแรกจบลงด้วยสกอร์เม็กซิโกชนะ25-0โอ้โหฟังไม่ผิดครับ25-0จริงๆไม่ได้พิมพ์สกอร์บอร์ดผิดหลายคนเห็นข่าวและตั้งคำถามด้วยความงุนงงว่ากีฬาระดับนานาชาติที่มีการคัดเลือกตัวแทนทวีปแบบนี้มันปล่อยให้แต้มไหลเป็นน้ำตกแบบนี้ได้ยังไงผมจะเล่าภาพลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่แต้มแรกจนถึงแต้มสุดท้ายให้ฟังฮะกติกาพื้นฐานของกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยตราบใดที่ทีมคุณยังเป็นฝ่ายทำคะแนนได้คนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งเสิร์ฟด้านหลังก็จะยังได้สิทธิ์ยืนเสิร์ฟลูกต่อไปเรื่อยๆปรากฏว่าในเซตแรกผู้เล่นของเม็กซิโกคนหนึ่งฮะเธอเดินถือลูกบอลไปที่เส้นหลังสนามแล้วก็จัดการเสิร์ฟยาวๆข้ามตะข่ายไปเลยฮะ24 ครั้งที่ต่อกันคุณผู้ชมลองนึกภาพตามความเป็นจริงนะฮะกระโดดเสิร์ฟตบลูกวอลเลย์บอล24 ครั้งติดเสิร์ฟจนหัวไหล่ล้าจนหอบกินนะฮะฝั่งตรินีแดดเองเนี่ยปัญหาคือบอลแรกพังพินาศหมดเลยฮะผู้เล่นแนวรับก้าวขาไม่ออกรับบอลเสิร์ฟฉลับซ้ายทีขวาทีพอรับบอลแรกไม่เข้าจุดตัวเซตก็ต้องวิ่งกระหือกระหอบไปทั่วสนามทำเกมไม่ได้เกมบุกหัวเสาก็ไม่มีประสิทธิภาพกลายเป็นว่าทำได้แค่คอยงัดบอลโด่งๆโยนแก้ข้ามเน็ตกลับไปให้ฝั่งเม็กซิโกตั้งป้อมรับสบายๆแล้วเซตบอลขึ้นมาทุบกลับมาเป็นแต้ม
วนลูปนรกแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนฉายหนังซ้ำจนแต้มบนสกอร์บอร์ดไหลเป็นน้ำตกไปถึง 24-0 ท่ามกลางความตื่นตะลึงของคนดูทั้งสนาม แล้วจังหวะสุดท้ายแต้มที่ 25 นะฮะ มันเป็นภาพที่ดูแล้วสลดใจมากครับ ผู้เล่นตรินิแดดพยายามตั้งรับบอลเสิร์ฟที่พุ่งแรงมา บอลฉลับแขนลอยโด่งไปตกใกล้ๆหน้าตะข่าย เพื่อนร่วมทีมเห็นดังนั้นก็พยายามจะพุ่งสไลด์ตัวเข้าไปงัดบอลจากด้านล่าง เพื่อแก้ข้ามตะข่ายไปให้ได้อย่างสุดความสามารถ แต่ด้วยความกะจังหวะพลาด และแรงส่งจากร่างกายที่พุ่งเข้าไป ร่างกายของเธอกลับถลำลึกไปชนตะข่ายเขาอย่างจัง กรรมการเป่านกหวีดปรี๊ดเสียงดังลั่นสนามฟาวล์โดนเน็ตครับถือเป็นการทำผิดกติกาเสียแต้มที่ 25 ไปแบบเจ็บปวดและน่าเสียดายที่สุดปิดเซตแรกไปดื้อๆด้วยสกอร์ประวัติศาสตร์ 25-0 ชนิดที่คนดูทั้งสนามเงียบกริบแทบไม่ได้ยินเสียงเชียร์เลยฮะพอผลมันออกมาแบบนี้โลกออนไลน์ก็ลุกเป็นไฟสิฮะคอมเมนต์แห่กันมาตั้งข้อครหาว่านี่มันมีกลิ่นตุเรื่องล้มบอลหรือเปล่าจงใจปล่อยแต้มเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมาเข้าเซตที่2ตรินิแดดกลับฮึดสู้ทำแต้มได้ถึง10แต้มฮะอ้าวถ้าเงินเซตแรกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทิ้งแต้มทำไมตรงนี้ผมต้องอธิบายให้เห็นภาพรวมของโซนนอร์เซกาก่อนฮะโซนนี้เป็นโซนที่มาตรฐานความเก่งของแต่ละทีมมันห่างกันราวฟ้ากับเหวฮะทีมระดับท็อปอย่างอเมริกาหรือโดมินิกันก็คือเก่งทะลุอวกาศไปเลยส่วนทีมเล็กๆจากหมู่เกาะบางทีก็เป็นแค่นักกีฬากึ่งอาชีพที่รวมตัวกันมาแข่งสิ่งที่เกิดขึ้นในเซตแรกมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาด้านสภาพจิตใจล้วนๆเลยฮะมันคืออาการช็อกหรือแพนิคในสนามฮะพอแต้มมันโดนนำห่างสัก5-0 8-0นักกีฬาจะเริ่มสติหลุดแล้วฮะมือไม้สั่นขาตายมองหน้ากันเลิกลักสื่อสารกันไม่รู้เรื่องยิ่งโดนเสิร์ฟจี้รัวๆความกดดันมันยิ่งทับถมจนหายใจไม่ออกพอถึงแต้มที่15คือถอดใจแล้วฮะร่างกายมันไม่ตอบสนองคำสั่งสมองละกว่าพวกเธอจะเรียกสติกลับมาได้ก็คือตอนที่กรรมการเป่าจบเซตแล้วได้เดินมาพักข้างสนามนั่นแหละฮะโค้ชก็ต้องมาเรียกขวัญกำลังใจกันใหม่ล้างไพ่เซตแรกทิ้งไปพอลงไปเล่นเซต2สติเริ่มกลับมาความกดดันที่ว่าเซตแรกมันพังไปแล้วก็คลายลงพอเล่นด้วยความผ่อนคลายมันก็เลยกลับมาโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานเดิมของตัวเองเก็บมาได้ตั้ง10แต้มการที่พวกเธอทำได้10แต้มในเซต2เนี่ยนะฮะคือหลักฐานชิ้นดีที่ลบล้างข้อคอรหาเรื่องล้มบอลไปได้เลยมันพิสูจน์ว่าพวกเธอไม่ได้จงใจแพ้แต่มันคือการพังทลายทางจิตใจในชั่วขณะหนึ่งที่ควบคุมไม่ได้เท่านั้นเองมาถึงตรงนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่ากีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลังแต่มันคือสงครามจิตวิทยาดีๆนี่เอง